Rồiสวัสดีสมาชิกทุกท่านเนาะวันนี้ PCP อาสาสิมารับอยู่เกี่ยวกับต้นนนน้อยนนใหญ่เนาะอันนี้จะเป็นฮุนเตอร์ติดต่อไปนักกันเลยเนาะ PCP อาสาเนาะสิมารับอยู่ตัวจีให้หมดเลยเนาะนี่นกrồiสวัสดีสมาชิกทุกท่านเนาะวันนี้ PCP อาสาสิมารับอยู่เกี่ยวกับนี่มันมีนกเนาะมันมีนกตกมาให้เนาะให้ก็มาเนาะประมาณนี้